เคยดูคลิปสปอยหนังหรือว่าคลิปข่าวที่เขาใช้ AI ในการพากย์เสียงหรือเปล่าครับพวกคุณยังกล้ามายืนดูอยู่ตรงนี้เหรอซึ่งวิธีทำเนี่ยง่ายกว่าที่ทุกคนคิดเลยนะครับให้ทุกคนเนี่ยพิมพ์ค้นหาใน Google ว่า Bot Noise Voice ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่จะช่วยให้คุณแปลงข้อความให้เป็นเสียงโดยใช้ AI นะครับโดยเราสามารถวางข้อความที่เราอยากให้ AI พากย์เสียงให้เนี่ยแล้วก็คลิกเลือกเอกลักษณ์เสียงที่เราต้องการนะครับมีให้เลือกหลายแบบเลยนะครับทั้งเสียงผู้หญิงเสียงผู้ชายแล้วก็ยังมีให้เลือกสำเนียงต่างๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นสำเนียงออกเหนือสำเนียงอีสานนะครับเราสามารถเลือกได้เลยนะครับและเขามีให้ทดลองใช้งานฟรีด้วยนะครับสวัสดีครับผมคือ AI ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามผมไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้